ได้ครับได้ครับได้ครับข้าวเหนียวโอเคเรียบร้อยครับโอเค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 โฟโต้โอเคครับครับโอเคครับกล่องหนึ่งแล้วก็รุ่นตัว2ไม่ได้ร้านนี้ไม่ได้มาซื้อเลยปิดไม่ได้ทำวันนี้นะนี่เป็นของไอ้สลับของพลังสีโอเคนี่เดี๋ยวได้เหมือนกับอะไรนะอะไรนะF7อ่ะอ๋อเขาเดินในฝรั่งเศสคือโอเคถ้าใช้ก็ใส่รวมอย่างเงี้ยคือการเข้าคิวต้อง1,500เลยเหรอในตลาดคือเนื้อปูเนื้อกล้ามปูมาปูรีวิวจะไม่เหมือนกับไก่อร่อยแต่ก็แต่เลือกหมูสะอาดไก่เนี่ยไม่ได้เลือกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพอเขาขายดีแล้วเขาลวกทิ้งไว้อ๋อมันไม่สดเลยเขาลวกได้แล้วติดนะไม่ต้องไฟไม่ลุก
แล้วนะ2 เตาก็ไล่เลี่ยกันว่าหมูที่พัดคือตัว6 ตัวเลขอะไรวะตัวนี่ไงกี่ตัว เพิ่มข้าวเหนียวโหดแล้วเขาจะชิค กระเทียมหยอดหมดกัน ตัวอีกตัวหนึงของพี่ก็สับเต็มตัวใช่ไหม โลข้าวเปล่า15ข้าวเหนียว5 150 บาท ข้างหน้าพ่อบอกเขาไปหืม แต่ไม่ใช่ที่ใช่ไหมขอจดใหม่แล้วน่ะ โตโต้ เดียวเหรอคะมาเอาของตัวก็เอา 20 บาท ตุ๊กนะโอ้ซื้อมาเท่าไหร่ข้าวมีไก่ข้าวเหนียวนะ2 อย่างไม่มี นี่ที่เกิดนี่เหรอ แล้ว ไก่ย่าง2 เบอร์คอนค่ะคอนข้าวเหนียวได้ให้โตนะคะ ได้ นี่นะคะที่เราบอกอะไรนะ250